ทางโค้งฮะโค้งอะไรได้ถ่ายนะเช็ดขวาได้นะครับ มีอาหารและน้ำดื่มนะครับเช็ดขวาได้นะครับใครจะพักนะครับข้างหน้าทางลงสะพานข้างหน้าทางลงสะพานข้างหน้าทางสะพานทางเดินทางไปข้างนอกครับข้างหน้าทางลงสะพานทางลงลาดชันอีก200 เมตรเลี้ยวซ้ายกรุณาลดความเร็วด้วยครับตรงนี้สวยอ่ะรถความเร็วครับทางลงลาดชันอีก50 เมตรเลี้ยวซ้ายกรุณาลดความเร็วครับทางเลี้ยวซ้ายกรุณาลดความเร็วครับทางเลี้ยวซ้ายกรุณาลดความเร็วครับปากคลองตลาดดอกไม้เพียบเลยค่ะสวยๆทั้งนั้น
ปิดแจ้งบ้านจักรพงศ์ค่ะเมื่อกี้เขียนว่าบ้านจักรพงศ์วังปลารุษใช่บ้านจักรพงศ์คณะโรงสาธิตมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยชิดขวาไว้ชิดขวาไว้ครับดีใจรถพ่วงแล้วครับพ่วงหน่อย
อีก100 เมตรเลี้ยวขวาครับสนามหลวงครับระมัดระวังนะครับโค้งซ้ายหนักศอกครับสวยครับโค้งซ้ายหนักศอกนะครับระมัดระวังนะครับโค้งซ้ายหนักศอกระมัดระวังนะครับโค้งซ้ายหนักศอกระมัดระวังนะครับโค้งความเร็วต่ำเวลาได้ตรงนะครับข้อโค้งนะครับโค้งซ้ายหนักศอกเวลาได้ตรงนะครับโค้งซ้ายหนักศอกยอดครับเอามาค่ะจะถือให้ค่ะอึ๊บ